สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้กลับมาอยู่ในคอนเทนต์ Just Talk EP 2นะครับผมแต่ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนแรกเราจะทำ CCG กับ Aokiri เนาะแล้วก็ตัวจับมือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตแบ่งตัวของ Aokiri ไปอีกพาร์ทหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเอโตะฉลองดาวน์โหลดเนาะมันใกล้จะมาแล้วก็เอโตะเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะต้องพูดคุยกันถึงความเก่งของมันนะครับว่ามันใช้งานยากแค่ไหนเก่งขนาดไหนนะครับผมหลายคนก็อาจจะเห็นคลิปของชีเนาะก็คือมันสามารถสู้เมตาอันเทได้แต่มันมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้ไปคิดวิเคราะห์แล้วก็คุยกับเจ้าตัวของชีเขาโดยตรงแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงสู้ได้อะไรยังไงประมาณนี้นะครับผมแต่เรามาจะอธิบายไว้คลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงตัวของ CCG กันก่อนซึ่ง CCG ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าลูกรักเมียน้อยไม่ใช่ลูกรักสิลูกเมียน้อยเลยดีกว่านะครับผมสู้ใครก็ยากนะครับสู้ RO ก็ยังพอได้แต่ถ้าโดนเปิดก่อนก็แพ้สู้กับอันเทโดนเปิดก่อนก็แพ้นะครับประมาณนี้ซึ่งเราจะมาพูดถึง CCG อย่างเดียวเลยนะผมกับคลิปนี้อาจจะมีในเรื่องของตัวจับมือเล็กๆน้อยๆให้นะครับก็มาพูดกันก่อนเลยว่าตัวถัดไปที่จะเข้าไม่ใช่ตัวถัดไปที่จะเข้าตัวแรกที่จะเข้าของโตเกียวกูซีซั่น3นะครับก็คือตัวของไฮเซะเนาะก็คือคาเนกิที่เป็นร่าง CCG นะครับผมซึ่งตัวเนี่ยลีกสกิลมันได้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมห้าสี่สามสอง1โอเคเรียบร้อยนะครับก็มันเป็นตัวที่ซัพพอร์ต CCG ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับผมซึ่งผมมองว่าตอนนี้สิ่งที่ CCG มันขาดเนี่ยคือมันดาเมจมันไม่พอนะครับผมการสู้การเทคูเนาะซึ่งเมตาดั้งเดิมเนี่ยเราจะใช้เป็น5ตัวบนเนาะนะครับ5ตัวบนนี้นะครับซึ่งมองว่าดาเมจเนี่ยมันขาดไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้จูโซผมไม่มีเซลเนาะผมก็เลยเขาเรียกว่าอะไรพูดไม่ได้ว่ามีเซลจูโซแล้วเนี่ยมันจะสู้ขึ้นมาได้ประมาณไหนเพราะว่าด้วยความที่ CCG เนี่ยผมมองว่านะมันจะมีตัวมาแทนจูโซในอนาคตผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเซลของจูโซนะครับผมก็ผมมองว่าตัวของไฮเซเนี่ยน่าจะมาแทนตัวของจูโซนะครับแล้วก็ตัวของอาร์มอนเนี่ยน่าจะต้องมีตัวแทน1ตัวเพื่อมาบูสต์ดาเมจให้2หน่อนี้นะครับประมาณนี้เนาะก็คืออาริมะเนี่ยอาริมะมืดจะรับหน้าที่แบกดาเมจเนาะผมมองว่าตัวของอาริมะเขียวเนี่ยดาเมจมันดรอปไปเยอะนะครับจากการที่อันเทคุอึดขึ้นอาโอกิริอึดขึ้นนะครับมันทำให้ดาเมจระเบิดเนี่ยมันเริ่มเห็นผลน้อยลงนะครับแต่กลับกันเนี่ยตัวของอาริมะมืดเนี่ยมันเป็นสาย DPS เนาะมันเลยทำดาเมจได้ต่อเนื่องอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวของอาริมะมืดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบกดาเมจระหว่างรอตัวดาเมจตัวใหม่ของ CCG มานะครับซึ่งตัวใหม่เนี่ยเป็นไอเซเนาะที่เราขึ้นภาพไปเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทสนะครับโดยเราจะเทสกับตัวขององค์ชายนะครับผมเพราะว่า RTA เนี่ยผมลองแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็กดออกกันหมดนะครับไม่ค่อยยืนสู้กันสักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราจะเทสกับ ID ขององค์ชายนะครับโดยเราจะเทสกับตัวคนที่เป็นเมนอันเทเลยนะครับผมทีมอันเทเนาะเพราะว่า RO เนี่ย CCG มันยังสู้ได้อยู่นะครับถ้าได้เปิดก่อนเนาะเรามาดูทีมกันนะครับผมทีมเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมนี้นะครับผมก็คือเราจะใช้เป็นฮิเดะนะครับแล้วก็เอาตัวของตัวมาโดเนี่ยมาแทนตัวของอาร์มอนนะครับเราเอาฮิเดะมาแทนจูโซแดงแล้วก็เอาตัวของมาโดเนี่ยมาแทนอาร์มอนนะครับเท่ากับว่าเราเล่น3ซัพพอร์ตนะครับเพื่อให้2ตัวเนี่ยทำดาเมจได้เต็มที่มากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวจับมือนะครับผมบอกเลยว่าเมตาตั้งแต่เมตาเนคุมาเนี่ยตัวจับมือค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วนะครับเพราะว่าเปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยมันมีโอกาสชนะมากขึ้นสลับกันไม่จำเป็นต้องว่าเปิดก่อนต้องชนะเสมอไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือการใช้ตัวจับมือเนี่ยเริ่มมีประโยชน์แล้วนะครับบางตัวลดดาเมจบางตัวเพิ่มดาเมจเพิ่มแม็กซ์ HP มันทำให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสได้สวนขึ้นเยอะนะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า5ตัวนี้คือตัวจับมือที่คู่ควรในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปพูดอีกทีนึงเนาะอันนี้คือเป็นทีมที่แนะนำนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเทียบกับทีมเมตาดั้งเดิมด้วยเนาะ
ก็เราจะเทียบเหมือนกันก็คือกดฮิเดะ1ใบอาริมามืด1ใบแล้วก็ตัวของอาริมาเขียว1ใบนะครับผมแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยเราจะลองให้ตีโทกะแสง1ใบเพื่อดูดาเมจเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็จะลองสู้แบบเต็มๆดูว่าถ้าสู้เต็มๆเนี่ยเราจะโดนอันเทสวนได้ไหมนะครับผมซึ่งพลังของอันเทฝั่งนู้นเนี่ยก็อยู่ที่1/6นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมาเราจะสู้กันละก็คือเหมือนเดิมนะครับเราจะคุมให้ทุกอย่างเท่ากันเนาะก็คือฮิเดะขั้น1อาริมะมืดขั้น1แล้วก็อาริมะเขียวขั้น1นะครับผมดาเมจ2 ล้าน2เลยนะครับเยอะมากนะครับในเมตานี้เนาะแล้วก็3 ล้านรวมแล้วประมาณ5 ล้านนะครับผมปาบอลของมาเขียวก็แรงนะครับผมสังเกตว่าแรงมากนะครับสังเกตว่าเนี่ยเรายังพอทำดาเมจใส่อันเทได้ในระดับหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราให้เขาตีแค่โทกะแค่ใบเดียวเนาะใส่อาริมามืดนะครับมาดูดาเมจกันดาเมจเข้า1 ล้าน 1นะครับแต่เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนไปเทียบกับทีมเมตาดั้งเดิมนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้จูโซอยู่เนาะเพราะว่าเมตาดั้งเดิมเนี่ยหลายคนก็ใช้จูโซนะครับไม่ใช่ขออภัยใช้ฮิเดะนะครับแทนจูโซแต่ว่าใช้อาร์มอนเนาะใช้อาร์มอนแทนตัวของจูโซได้นะครับก็เราจะใช้เป็นอาร์มอนนี่นะครับจูโซเราไม่มีเซลล์เนาะเราจะพยายามจะเลี่ยงนะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องมีเซลล์มันถึงจะเก่งกว่าอาร์มอนเนาะส่วนตัวเนาะถ้ามองกันนะครับเมื่อกี้เป็น2 ล้าน 1กับ3 ล้านได้โอเคอาริมาโดนหลุมดำรีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อาริมาเราไม่โดนหลุมดำนะครับเราจะไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะให้เร็วแบบเรียวๆให้เมน CCG เขาได้แบบหายใจหน่อยว่าเอ้ยมันยังเล่นได้ไหมสู้ได้หรือเปล่าอนาคตเนี่ยน่าจะสดใสนะครับสำหรับ CCG คิดว่าเพราะว่าตัวที่จะมาเนี่ยมันอยู่ใน CCG ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โดนหลุมดำอีกแล้วขอรีนะคลิปอาจจะนานหน่อยเนาะช่วงนี้นะครับแต่ว่าขอเนี้ยรีให้มันเท่าเทียมกันนะครับไม่อยากเอาเปรียบตัวใดตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเราต้องคุมให้มันพอดีเท่ากันนะครับแล้วทำไมพี่ไม่มีการหลุมดำมาอาริมะดาเมจพี่มาจากการ์ดแต่พี่ไม่มีการหลุมดำมาเนี่ยนะโอเคโอ้แต่ฮิเดะขั้น2โอ้แย่แต่ไม่เป็นไรให้ต่อให้อ่ะเห็นไหมครับดาเมจต้องฮิเดะขั้น2นะครับอาริมะดาเมจถึงจะพอๆกับมาโดนะครับแต่ถ้ามันเป็นขั้น1เนี่ยการันตีว่าน้อยกว่ามาโดแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอาริมะเขียวเนี่ยจะสังเกตว่ามันแรงกว่าเพราะว่าตัวของฮิเดะได้บัฟขั้น2เนาะแต่ถ้าเป็นบัฟขั้น1เนี่ยอาริมะเขียวก็ทำดาเมจได้เบากว่านี้นะครับผมก็คือเอาง่ายๆแหละถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าปัจจัยเท่ากันนะครับดาเมจตีนี้จะเบากว่าแล้วก็โดนดาเมจแรงกว่าด้วยมาโดโดน1 ล้าน 1แต่ตีนี้โดน1 ล้าน 4นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ตีนะครับเราก็เขาอีกฝ่ายเขาสวนไม่ได้เลยนะเราจะแพ้ถ้าโทกะเขาเนี่ยใส่เป็นเซลล์กันวีคนะครับเซลล์กันวีคแล้วก็อีกฝ่ายเขาตีโทกะสวนกลับมาเนี่ยเราแพ้แน่นอนนะครับแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ใส่กันวีคเนี่ยก็เราสามารถสู้ได้เนาะเพราะว่าอาริมะเราตีแต่ถ้าอาริมะไม่มีเซลล์ก็วีโทกะไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับมันเล่นได้ในเมตานี้มันเล่นได้ครับแต่ว่ามันต้องพึ่งปัจจัยภายนอกค่อนข้างเยอะครับทั้งในเรื่องของอาริมะมีเซลล์ไหมจูโซแดงมีเซลล์ไหมอีกฝ่ายใส่กันวีคหรือเปล่านะครับผมมันพึ่งปัจจัยเยอะแต่ว่าไม่ใช่เล่นไม่ได้ครับมันเล่นได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่เหมาะในเวลานี้เฉยๆนะครับผมส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าไฮเซมาเนี่ยตี้มันอาริมะมืดน่าจะเป็นตัวแบกสองตัวนี้แหละเล่นได้นะครับแล้วก็ตัวที่จะโดนเปลี่ยนก็น่าจะเป็นจูโซหรือไม่ก็อาร์มอนเนาะมันเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมมาโดเนี่ยอาจจะโดนเปลี่ยนอาจจะต้องใช้ฮิเดะอยู่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ TCG ในวันที่ตัวของไฮเซเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับประมาณ TCG ประมาณนี้นะครับสรุปแล้วก็คือมีทีมเมตาดั้งเดิมนะครับเล่นได้อยู่นะครับเล่นได้อยู่แต่ว่าเจออันเทก็ยากหน่อยทีมก็คือจะเป็นตัวของฮิเดะนะครับแล้วก็4ตัวบนนะครับผมเดี๋ยวเราจะท
ว้ข้างหลังให้นะครับเมตาดั้งเดิม2เป็นเมตารุ่นปรับปรุงนะครับก็คือตัวเอามาโดเนี่ยมาแทนของอาร์มอนนะครับแล้วก็เอาตัวของจูโซเนี่ยมาแทนอาร์มอนนะครับเป็น3ทีมแล้วนะแล้วก็ฮิเดะมาแทนตัวของอาริมะนะครับเราจะมีทั้งหมดประมาณ3ทีมเนาะคือฮิเดะต้องเข้าทีมแน่นอนเพื่อเอามาบูสต์ดาเมจให้ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราเล่นได้2ตัวนะครับถ้ามีเซลจูโซใช้จูโซแดงถ้าไม่มีก็ใช้อาร์มอนนะครับไม่ใช่ขอไปถ้าไม่มีก็ใช้อาริมะเขียวนะครับไม่ได้แทนฮิเดะไม่แทนอาริมะเขียวขออภัยพูดผิดฮิเดะมันอยู่แล้วฮิเดะอยู่แล้วเนาะตัวที่จะโดนแทนเนี่ยมีอาร์มอนนะครับของผมก็คืออาร์มอนเนี่ยจะโดนแทนด้วย2ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตีดั้งเดิมนะครับอาร์มอนจะโดนแทนด้วย2ตัวนี้ถ้ามีเซลจูโซใช้จูโซถ้าไม่มีเซลก็ใช้มาโดนะครับหรืออาริมะเนี่ยมันแทนกันได้ใช้คำว่ามันแทนกันได้2ตัวนะแต่ว่าถ้ามีเซลของอาริมะเขียวเนี่ยผมว่าใช้อาริมะเขียวดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสวีคโทกะฟ้าง่ายกว่านะครับเพราะว่าพอเซลเต็มปุ๊บมันก็ปาบอล1ทีเนาะแล้วก็ตีอีก2ครั้งปาบอลอีก2ทีโทกะจะสตันได้ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยไม่มีกันวีคนะครับมันก็จะโดนหัวโยกได้แต่ถ้าไม่มีเซลนะครับก็จะสู้ภาษีจูโซไม่ได้นะครับจูโซมันบัฟให้อาริมะได้ประมาณนี้เนาะก็คือทีมหนึ่งสรุปกันใหม่ทีมหนึ่งเมตาดั้งเดิมฮิเดะนะครับฮิเดะแล้วก็4ตัวนี้ทีม2นะครับทีมที่เล่นได้ในปัจจุบันนะครับเราจะฟิก3ตัวก็คือฮิเดะอาริมะ2ตัวนี้นะครับส่วนอีก2ตัวนี้เนี่ยเราเลือกเล่นระหว่าง2ตัวนี้นะครับถ้ามีเซลอาริมะเขียวนะครับให้เล่นมาโดแทนอาร์มอนแต่ถ้าไม่มีเซลอาริมะเขียวนะครับให้เล่นจูโซแทนตัวของอาริมะเขียวแล้วก็มาโดเนี่ยฟิกเลยนะครับแทนอาร์มอนเลยแทนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฟิก3ตัวเนาะก็คือนี่มะ2ตัวนี้ฮิเดะนะครับแล้วก็มาโดนี่การันตีว่าแทนอาร์มอนส่วนตัวของจูโซกับม้าเขียวเนี่ยดูกับว่าเรามีเซลล์ของใครนะถ้ามีเซลล์ม้าเขียวเล่นม้าเขียวถ้าไม่มีเซลล์ม้าเขียวเล่นจูโซแดงไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่รีบก็ลองแนะนำว่าลองไฮเซครับคิดว่าไฮเซเนี่ยน่าจะมาแทนตัวของจูโซแดงได้นะครับหรือไม่ก็แทนตัวซัพพอร์ตแหละสักตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะก็ในส่วนของ CCG ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปสรุปตอนท้ายคลิปให้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปพูดคุยในเรื่องของตัวจับมือนะครับผมไปกันเลยมันการพูดสั้นๆเนาะสำหรับตัวจับมือนะครับผมตัวจับมือในเกมเนี่ยมีทั้งหมด8ตัวนะครับผมในตอนนี้ตัวที่ผมมองว่ามันเล่นยากแล้วนะครับก็คือตัวของหน้ากากชู MM นะครับมันเล่นยากแล้วตัวที่ผมมองว่าควรปั้น6ดาวในตอนนี้นะครับในตอนนี้นะเน้นคำว่าในตอนนี้6ดาวนะครับก็คือ2ตัวนี้เหตุผลทำไมเพราะว่าตัวของมันเนี่ยการจับมือเนี่ยมีผลทั้งจับมือข้างหน้าและจับมือข้างหลังนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวอื่นเนี่ยอย่างยกตัวอย่างกรณีห้อยโตเนาะห้อยโตเนี่ยสกิลจับมือเนี่ยมันซัพพอร์ตก็มีผลนะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยสกิลซัพพอร์ตนี้มันจะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเป็นตัวของนิชิกิกับเจออร่าเนี่ยมันสามารถทำงานจากข้างหลังได้นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมแนะนำให้ทำ6ดาวนะครับถ้าทำได้นะหรือว่าถ้ามันมาให้แลกแล้วเนี่ยก็ทำ6ดาวนะครับคือพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เราสามารถแลกทำได้เนาะกับ2ตัวนี้เราแลกทำได้แน่นอนนะครับผมตัวต่อมาที่แนะนำเลยนะครับก็คือตัวของห้อยโตนะครับเป็นตัวบูสต์ดาเมจให้ตัวดาเมจที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถหาทำได้ด้วยเช่นกันนะก็คือทำฟรีได้แล้ว3ตัวนะครับผมตัวที่4ก็ทำฟรีได้เหมือนกันนะครับผมก็คือตัวของน่าจะได้แล้วเนาะแต่ว่ามันต่อให้ไม่ได้มันก็มีให้สุ่มแล้วนะครับก็คือตัวของจูโซแดงนะครับจูโซแดงเนี่ยถามว่าเราเอามาทำอะไรนะครับเราเอามาเพื่อเด้งเลือดนะครับเด้งเลือดแล้วก็ลดเอฟเฟกต์การป้องกันของฝ่ายศัตรูนะครับ 10% ของเทิร์นนะครับผมทำให้เราตีแรงขึ้นเนาะแล้วก็ได้เด้งเลือดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่หายากที่สุดนะครับก็คือตัวของโทกะนักวิ่งนะครับโทกะนักวิ่งเนี่ยผมมองว่าตัวมันเนี่ยแจกแคปเลือดเนาะตัวมันแจกแคปเลือดให้ตัวละครที่สวมใส่นะครับผมเนี่ยครับก็คือแจกแคปเลือดจะทำให้ตัวมัน
ตัวละครนั้นเนี่ยตายยากขึ้นนะครับแล้วก็มีฮิวถ้าโดนตีครบเนาะซึ่งถ้าใน RTA นะครับก็คือจะเป็นโทกะเนาะแต่ถ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นตีบอสก็จะเป็นอาร์มอนนะครับแต่คืออาร์มอนเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการจับมือแล้วมีผลจริงๆเนี่ยจริงๆหลักๆแล้วตอนนี้เรามีที่ควรจะต้องหาเนาะคือ3ตัวนี้นะครับส่วนตัวของจูโซแดงเนี่ยกับโทกะเนี่ยก็ค่อยหาทีหลังก็ได้นะครับโทกะนี้น่าจะต้องใช้เหรียญเนาะก็ใช้เป็นของชู MM แทนได้นะครับผมมันแทนกันได้เนาะแต่ว่าก็ดีไม่เท่าเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็5ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่สามารถหาได้เนาะก็คืออาจจะมาจากการสุ่มหรือมาจากการแลกเศษนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยก็จะเข้าตู้ในเรื่องของแลกเหรียญลุงนะครับคิดว่าน่าจะมานะครับเพราะฉะนั้น5ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แนะนำในตอนนี้เลยนะครับบางคนมองว่าCP มันน้อยอะไรอย่างนี้แต่อย่าลืมอย่างที่ผมบอกไป CP น้อยไม่ได้แปลว่าคุณจะแพ้นะครับถ้าคุณทำเซลล์มาดีทำศักยภาพมาดีแท็กติกมาดีตัวจับมือคุณดีเนี่ยคุณก็ชนะคนที่พลังเยอะกว่าได้นะครับแล้วก็บวกกับถ้าทีมคุณโกงเนาะก็คือถ้าคุณเล่นอันเทแล้วคุณใส่ตัวอย่างเงี้ยตัวพวกเนี้ยทีมคุณจะตายยากมากและทีมคุณก็จะแรงมากๆนะครับเนาะหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีผลเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับสำหรับตัวจับมือเริ่มเห็นผลแล้วไม่ได้เน้นแค่ CP อย่างเดียวนะครับสำหรับกิจทีม3เนี่ยก็เอาตัวจับมือเนี่ยไปเขาเรียกนะไปจับมือกับทีมหลักเนาะส่วนทีมที่2ทีมที่3เนี่ยก็เน้น CP เอานะครับประมาณนี้สำหรับตัวจับมือนะครับก็คือเน้น5ตัวนี้เนาะนิชิกิเบอร์1เลยนะครับออร่าเบอร์2นะครับแล้วเบอร์3เนี่ยห้อยโตะนะครับส่วน4 5นี่เท่ากันเนาะก็คือ3ตัวนี้นะครับโทกะเนี่ยทำยากแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปโฟกัสที่จูโซกับMM ได้นะครับระหว่างรอตัวจับมือตัวใหม่มานะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวจับมือก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันส่วนคลิปหน้าเนี่ยพาร์ทหน้าเนาะไม่ใช่คลิปหน้าพาร์ทหน้าของ RO เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดยาวในเรื่องของเอโตะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าดูแล้วเนี่ยได้ความรู้หรือจะมีอะไรอยากพูดคุยก็พิมพ์คุยกันได้นะครับก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ